ตอนนี้กำลังมาเดินดูของที่ตลาดประมงท่าเรือพลีเดินดูอาหารทะเลสักหน่อยอยู่แถวสะพานเลียบชายทะเลชลบุรีตลาดประมงยามค่ำคืนในรถมีขวดน้ำไหมได้ทุกอย่างเลยจ้าเลือกมาเลยจ้าเบียร์สด เขามาห้ามขายนมขายนม ขายนี่ ใช่ไหมครับผม15 บาทเลยครับน้ำอะไรดีจ้าในรถมีแต่ที่ชุบมีท่านใดที่เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร3524จากเชียงรายขอฟังตัวนะครับท่านด้วยนะครับท่านใดที่เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร3524จากเชียงรายขอฟังตัวนะครับท่านด้วยนะครับหลังจะมีน้ำกระไหล่ปังเลยปลากระเทียมตุนวาครับอะไรบ้างจ้ากระดูกผัดชาไหมของกินเทียบเลย ของยำสดๆนะจ๊ะยำกันสดๆเลยจ้าส้มตำอาหารทะเลเพียบเลยมีทั้งสดทั้งแห้งไข่มันไข่ ไข่แมง
งดา อ๋อคล้ายๆกับไข่ปลาเนี่ยปลาหมึก ปลาหมึกไข่แล้ว สุดยอด แล้วชิมก่อนได้นี่จ้า มันแค่ถุงละ20จ้า ร้อนเลยน้องแกงร้อนปลายซีนะครับ อันนี้ปูนิ่มทอดนี่ของแห้งอันนี้หอยบอกหอย ใช่ ปลาหมึกขาวดีมาก อะไรพี่ดูก่อนครับกุ้งเปล่า มีไข่โต อันนี้นี่คืออะไร ไข่ดาวเลยยำไข่ดา อ๋ ว อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ จะให้เบียร์นี่กล่องละ100ใช่ป่ะ ได้ค่ะรวม อันนี้นม นมเท่าไหร่ครับ นมที่เขาแจก 5 บาทครับ นมที่เขาแจก เอาไหม เอาสักถุง เอาสีอะไร สีม่วง ไปขายน้ำลูก มีน้ำเปล่าขวดใหญ่ป่ะครับ น้ำเปล่า ใหญ่หมด เบียร์ก็มีน้ำก็มี รอแป๊บหนึงได้ไหมลูก ไปเอามากี่ขวดดีคะขวด เอา แม่ไปเอามากี่ขวด ขวดละเท่าไหร่ครับ ขวดละ20ค่ะ เอา2 ขวด 2 ขวดวิ่งไปเลยนะ อันนี้ค่าน้ ค่ะ ำอันนี้เอาแต่ขวดก็ได้เดี๋ยวผมหิ้วเอา ใช้คือเอามาค่ะ เดี๋ยวรอน้ำอีก เบียร์ก็มีลีโอ พอดีไปเอาของร้านลูกอ่ะอันนี้ร้านน้อง ซื้อแล้วไปนั่งกินริม อันนี้ สะพานเรียบชายทะเลชลบุรี จ้า
พิเศษเดี๋ยวพิเศษถือน้ ใส่ถุงมาลูก ำ พ่อก็ไม่ใส่ถุงให้เหรอลูกเย็นตอนแรกการเล่นละครทุกรอดเอาเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยอนุรักษ์ไทย ตอนนี้ก็เดินซื้อของที่ตลาดท่าเรือพลีซื้ออาหารทะเลมาเสร็จแล้วมานั่งกินอยู่ริมถนนเลียบชายหาดชลบุรีบรรยากาศยามค่ำคืนดีมากๆเลยอันนี้ริมทะเลแต่มันมองไม่เห็นมันมืด ดูดิข้าง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกินอาหารทะเลก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ